สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในวันนี้เป็นท่อ PVC เป็นแต่ท่อ PVC เหลือใช้ครับจะนำตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับก็ดีกว่าทิ้งไปครับเศษเล็กเศษน้อยนะครับผมมาทำเป็นเครื่องมือวัสดุในสวนครัวกันครับโอเคครับที่ตามจบนะครับผมจากท่อ PVC ท่อ PVC ครึ่งนิ้วครับผม